สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมกำลังจะซ่อมปรีแอมครับเพื่อนนี่เป็นรุ่นนี้นะเครื่องนี้มันกี่ปีเนาะนี่ PE 15นี่นะครับอาการลูกค้าบอกว่าวอลลุ่มมันหักเนี่ยเปลี่ยนวอลลุ่มให้หน่อยมันหมุนยากเสียเกินแต่ว่าผมก็มาลองไม่ได้นะไม่มีปลั๊กนะครับแล้วก็มันก็ไม่มีฟิวนะนะครับนะครับคลิปนี้ขอบคุณเจ้าของบักกะทันด้วยบักกะทันมาให้5 หน่วยนะผมกินดูแล้วสมขนาดนะครับมาดูกันต่อนะข้างในเป็นยังไงนะครับเปิดฝาเครื่องออกมาภายในเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับสุดยอดมากวอลลุ่มก็คือต้องแกะมาหมดละนะครับถึงสามารถที่เปลี่ยนวอลลุ่มได้ต้องเอาข้างหน้านี่ออกด้วยนะนี่เอาแผ่นนี้ออกนะครับเนี่ยมันถึงจะเห็นน็อตที่จะไปหมุนแล้วก็ดึงออกไปด้านหลังได้ก็พอดึงออกไปแล้วก็ต้องมาหมุนไอ้ตัวโครงเหล็กไอ้ตัวจับวอลลุ่มเนี่ยออกไปก่อนนี่ครับมันถึงจะเปลี่ยนได้อีกทีเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่ลึกพอสมควรนะครับตัวนี้ไม่เร่งด่วนนะครับถ้าเร่งด่วนนี่ก็ทำไม่ทันเลยรอรับอะไรเงี้ยโอ้ไม่ไหวเหนื่อยอันนี้ต้องงานสบายต้องไม่รีบถ้ารีบทำไม่ทันอันนี้โอ้โหฟิวก็แตกเลยครับลูกค้าบอกว่าเอาอะไรมาหมุนใส่ได้ไหมก็น่าจะเป็นไปได้แหละได้ไหมมาดูกระบอกฟิวหน่อยนึงนะนี่เนาะเดี๋ยวลองดูนะถ้าเกลียวมันได้กันเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันได้ไว้ได้ได้ง่ายอยู่ครับก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแหละพูดถึงเนาะนะครับมันหมุนกันได้แหละพูดถึงนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆมันง่ายมากนะเนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัวนี้ตัวใหม่ของเราหมุนใส่เข้าไปได้เลยนะเพื่อนนะเมื่อจะเอามาเปลี่ยนแล้วจะไปหมุนทำไมแล้วเปลี่ยนออกนี่โอ้นะเพื่อนเลยบางทีผมก็มาดูแล้วมันจะดังให้ผมเปล่านะแต่ละเครื่องที่เอามาซ่อมเนี่ยก็ไม่มั่นใจนะมันจะซ่อมได้นะพอถึงนี่ครับมันดูดิมันนานมากแล้วเนี่ยนะครับจนไม่คิดว่ามันจะดังได้นะพอถึงเนาะสร้างพอห่างซ้อมก็ซ้อมคว้างห่างมันลั่นทดอีหลีเลยพี่น้องคือได้ตนสารเจ้าของผู้สาวกับผู้สาวไม่ห่างอีกโอ้เปลี่ยนมันลุ่มหมุนออกมาดื้อนี่หน้านี่มันออกมาก่อนหมุนออกมาหมุนอย่างนี้ด้วยนะไอ้มันจะมีน็อตนี่โอ้ยหมุนออกบูบานนี่เราก็หมุนน็อตออกนะเพื่อนมันก็จะเจอปัญหาเรื่องการหมุนน็อตตัวนี้ไม่ออกหมุนไปหมุนมาหัวน็อตก็ลุยแล้วเอาทินเนอร์มาใส่มาหน่อยพูดง่ายๆก็คือทำอะไรก็ไม่ได้แล้วทีนี้มันก็ต้องมีการหมุนจับน็อตด้านล่างหมุนน็อตด้านบนซึ่งมันเป็นอะไรที่ต้องใช้ความพยายามอย่างหวงผมบอกเลยว่านะครับคนที่จะมาเรียนวิชายุทธนี้ไปเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากถ้าคุณเนี่ยไม่มีอย่างว่าเกิดมาอันความมุ่งมานะน่ะคุณจะไม่สามารถหมุนได้สมัยสมามุ่งมานะบ่เนาะนะครับนี่หมุนตอนนั้นผมให้เด็กฝึกงานผมหมุนให้นะเด็กฝึกงานนะหมุนไม่ได้ดอกคอบ่แข็งคอหมุนแน่โอ้โหมันก็ยังไม่ได้มีความพยายามอะไรเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับช่างอิเล็กทรอนิกส์มันต้องใช้ความพยายามอย่างสูงอย่างหองหมุนครับไหนเขาไหนเศร้าซะหน่อยเนาะไปนะเพื่อนหมุนไม่ออกเลยนะครับหมุนไม่ออกเลยน็อตเนี่ยก็ต้องใช้วิธีการเนี่ยเพื่อนเละหมดแล้วเละตุ้มเป๊ะเขากาวติดไว้ครับเลื่อยตะเล็กห้างมา
มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยเพื่อนเอ้ยนี่น็อตเนี่ยไม่ได้เหนื่อยนี่หลีแท้เว้ยนี่หาเฮ็ดเล่นละครเอาโหลดนะครับ ทีนี้ก็หมุนออกมานะ คือวอลลุ่มที่จะเปลี่ยนนะครับเพื่อนครับไม่สามารถดำเนินการเปลี่ยนเฉพาะในส่วนของวอลลุ่มตัวที่หักนี้ได้นะครับเพื่อนๆก็ต้องหมุนออกนะหมุนออกหมดเลยพอหมุนออกแล้วเนี่ยเพื่อนค่อยหมุนตัวนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนครับเป็นวอลลุ่ม8 ขาเนาะพอถึงนะครับด้านล่างโอ้สุดยอดมากเลยนี่ผมยังไม่ได้ต่อไฟเข้าเลยเนี่ยเห็นไหมฟิวก็ยังไม่ได้ใส่เลยจะเปลี่ยนแล้ววอลลุ่มเปลี่ยนไปเลยเป็นการนะครับเอาตัวนี้ออกมานะเพื่อนแล้วทีนี้ผมถึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของวอลลุ่มได้เห็นไหมครับมันง่ายมากแล้วทีนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะหลังจากที่เปลี่ยนวอลลุ่มไปแล้วเรียบร้อยนะเพื่อนต้อง QC การทำงานของปุ่มทุกปุ่มวอลลุ่มทุกตัวไหนเสียก็เปลี่ยนออกนะครับไม่ใช่ว่าลูกค้าให้เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ก็จบงานไปก็ไม่ใช่เปลี่ยนวอลลุ่มตัวนี้แล้วเครื่องดังได้ก็จบก็ไม่ใช่นะครับบางทีหมุนไปแล้วไม่ดังนะครับ QC ทุกตัวนะวอลลุ่มทุกตัวไมค์ทุกตัวไหนใช้ไม่ได้ดำเนินการไปซ่อมให้เสร็จในคราวเดียวไม่ใช่ว่าลูกค้ารับกลับบ้านไปแล้วเรียบร้อยเปิดโอ้โหดังดีมากเลยไม่ดังเอากลับมาซ่อมใหม่ตัวนี้มันก็ไม่ใช่มันลื้อยากนะครับมันเป็นงั้นนะ LED ทุกตัวที่มันอยู่ข้างในนี้เนี่ยดูหน่อยด้วยความสวยงามนะครับสำคัญนะครับนานๆได้ซ่อมทีนึงเอาให้มันเต็มที่ให้เขาหน่อยนะครับหรือจะเลี้ยงไข่ก็แล้วแต่นะ แต่ข่อยบ่เฮ็ดดอกไอ้แบบนั้นข้านนะครับฝุ่นพวกนี้ก็ปัดหน่อยปัดมากจนเป็นไหมกลายเป็นทรงผมแบบใหม่แล้วแปลงผมตัวไหนมันหลุดมันหลวมดูให้ลูกค้าหน่อยครับผมกะว่าผมจะซ่อมในคราวเดียวให้มันจบไปนะครับขี้เกียจมา QC ขี้เกียจมาเซอร์วิสรอบ2อะไรเงี้ยอาการเสริมอะไรเงี้ยไม่เอาดำเนินการไปแน่นอนอยู่แล้ววอลลุ่มหักเปลี่ยนออกนะครับ QC ทุกตัวมันทำงานได้กะจ๊ะนะจ๊ะยอดมากนั่นแหละครับมันไม่มีอะไรมากนะนี่แหละเล่าเพื่อนฟังนะครับเอาขำทีนี้เขาใส่วอลลุ่มเข้าไปนะครับล้างออกพอสำนึงแล้วนะดังหรือเปล่าไม่รู้นะนานมากแล้วนะครับไม่รู้อะไรเสียก่อนหน้านี้หรือเปล่าสายถึงได้ตัดได้อะไรนะเดี๋ยวใส่พวกอะไรเข้าไปต่างๆนะมันจะดังหรือเปล่านะสภาพนี้นะ8 ขานะเพื่อนแบบนี้ไม่มีใช้แบบนี้นะขาเซนเตอร์ต่อสายเอาแทนขาที่7ที่8เขาเห็นไหมเนี่ยบางคนมาขอถามซื้อแบ่งอะไรหน่อยผมว่า8 ขาไม่มีแต่เซนเตอร์บนแล้วต่อขาเอาไม่ซื้อครับไม่ซื้อเลยบอกว่าไม่เหมือนกันโอ้โหช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมโอ้ยแบ่งอะไรให้นะครับไม่ได้มาช่วยซ่อมไม่ได้มาสอนการซ่อมให้โอ้ยนะครับไม่เหมือนกันไม่เอาเลยเสียเวลาพูดตั้งนานครับไอเราก็ตั้งใจอยากจะส่งเสริมให้น้องได้หัดซ่อมบ้างนะครับไม่ซื้อเลยเสียเวลาตั้งนานเลยเนี่ยไม่ไหวนะครับต่อจากนั้นก็ไม่อธิบายอีกต่อไปครับให้มาดูที่ช่องช่างวิทย์เลิงนกทาครับทำ YouTube ให้เพื่อนดูให้น้องๆได้ดูน้องๆบอกไม่มีเวลาดูก็ช่างหัวมึงโอเคนะครับรู้จักดูหน่อยช่างวิทย์นี่แนวทางการซ่อมมันเป็นอย่างนี้ต่อสายเอาใช้ได้คือเก่าสุดยอดอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะเพื่อนคนขี้เกียจอย่าไปคุยครับคุยด้วยไม่ได้มันขี้ข้านเนาะอิเล็กทรอนิกส์ไม่เหมาะสมกับคนขี้เกียจพูดแล้วแค่ขนาดขยันได้นี่อันมดตัวนี้มันก็มาเดินอะไรอยู่นี่นะฮะไม่เป็นไรนะครับนะวอลลุ่มตัวเดิมเนี่ยอย่างเงี้ยต่อสายเอามีนะครับใช้งานได้คือเก่าดีด้วยนะจ๊ะแทนกันได้ขอให้เป็น100Kเหมือนกันเนี่ยนะจ๊ะ
กรอบเข้านะครับเพื่อนๆครับโอ้โหข้ามขั้นตอนมากเลยเนี่ยสายไฟยังไม่ต่อเลยเนี่ยฮะข้ามขั้นตอนมากเลยนะเปลี่ยนวอลลุ่มเสร็จแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะดังหรือเปล่านะเพื่อนนะใช้งานได้ไฟก็เข้าโอ้โหใช้งานได้แล้วเพื่อนนะไม่น่าเชื่อเลยว่าเปลี่ยนวอลลุ่มตัวนี้ก็ใช้งานได้ดูแลทุกจุดแล้วรวมไปถึงไมโครโฟนก็ใช้งานได้ดูหมดแล้วเพื่อนเลยสักวันหนึ่งนะถ้าเพลงนี้เขาไม่ใจดีให้ผมใช้คลิปวิดีโอก็จะเสียงไม่มีนะเพื่อนไม่มีนะแต่เดี๋ยวนี้เขายังใจดีอยู่นะครับนะทดสอบให้ฟังเป็นอย่างนั้นล่ะเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับช่างวิเรื่องทางดำเนินการซ่อมเปียมตัวนี้เสร็จที่เรียบร้อยนะครับยี่ห้อ POP นะครับเพื่อนๆครับเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับดำเนินการเปลี่ยนในส่วนของวอลลุ่มนะครับแล้วก็สายที่ขาดอยู่ก็ดำเนินการไปในส่วนของวอลลุ่มนะครับตัวเดิมไม่ทราบว่าลูกค้าจะยังเหลืออยู่ไหมก็เลยเอาวอลลุ่มลูกบิดตัวนี้ยัดใส่เข้าไปหน่อยดูแล้วก็พอได้อยู่ครับก็ดูสวยอยู่นะพูดถึงนะครับ PE 15นะฮะช่างวิทย์เลิงทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับผู้ที่โดเนทเข้ามานะครับผู้ที่มีอุปการะคุณเลี้ยงเหล้าช่างวิทย์นะครับ100 บาทนะครับจากบัญชีที่ลงท้ายด้วย2400นะครับถ้าเป็นของท่านใดก็แสดงตัวด้วยนะครับผมจะได้ขอบคุณได้ถูกคนนะคอมเมนต์ก็ได้นะครับช่างวิทย์เลิงทุกท่านจากไปครับขอบคุณผู้ที่มีอุปการะคุณทุกท่านเลยนะครับเลี้ยงเหล้าผมนะมาโดยตลอดเลยนะครับนะลองทำดูนั้นเพื่อนนะในส่วนของงานนะครับจะเป็นเรื่องทางแนะนำเพื่อนๆจะแนะนำอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนะตราบใดที่ยังมีค่าเหล้ามันพอปันนั่นดอกขอบคุณนะครับที่ลงท้ายด้วย2400นะครับเป็นบัญชีของสมาชิกท่านใดก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ